สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจิงเบบี้จิงโกะนะคะวันนี้เรามาพร้อมกับคลิปแต่งหน้ามือใหม่เป็นพาร์ทสำหรับการเขียนคิ้วแล้วก็แต่งตาจากตาล้นๆคิ้วล้นๆให้ดูสวยละมุนตาดูกลมโตสไตล์เกาหลีจิงจะสอนแบบละเอียดเลยฉะนั้นทุกคนสามารถทำตามกันได้แน่นอนยิ่งช่วงนี้ใครที่ต้องแบบปิดแมสอย่างนี้แต่ว่ายังอยากดูสวยอยู่เราก็สามารถเขียนคิ้วแล้วก็แต่งตากันได้รับรองว่าปังแน่นอนซึ่งโปรดักที่จิงจะใช้วันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะคะอันนี้คือแบรนด์เดจาวูมีหลายชิ้นมากๆบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่จริงใช้ตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้วงานตางานคิ้วอะไรเงี้ยก็คือผ่านพวกนี้มาหมดแล้วยกให้เดจาวูเลยที่สำคัญคือโปรดักของเขาแทบจะทุกตัวเนี่ยกวาดรางวัล at Cosme จากญี่ปุ่นมาเพียบเป็นสิ่งที่ฮอตฮิตมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เดี๋ยวจริงจะใช้แล้วก็รีวิวให้ดูด้วยเลยก็ไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดินสอเขียนคิ้วจริงจะใช้เป็น Deja Vu Natural Lasting Eyebrow ที่ได้รางวัล Best Cosme 2016 จาก at Cosme นะคะเวลาเลือกดินสอเขียนคิ้วเนี่ยเราก็ควรเลือกที่เป็นเนื้อครีมนุ่มๆเขียนง่ายแล้วก็เลือกที่เขามีแปรงสปูลี่ให้ด้วยจะได้เอาไว้หวีให้สีคิ้วดูฟุ้งๆที่สำคัญก็คือต้องเลือกดินสอเขียนคิ้วให้เข้ากับสีผมด้วยนะคะอย่างสีผมจริงตอนนี้มันเป็นสีแดงเนาะแต่ว่าจริงจะไม่เขียนคิ้วสีแดงจริงจะเขียนให้เป็นน้ำตาลอ่อนๆก็จะใช้เป็นสี warm brown ซึ่งวิธีเขียนคิ้วเนี่ยก็ต้องดูที่ขนคิ้วตัวเองก่อนด้วยนะคะอย่างจริงเนี้ยจะเป็นคนที่ขนคิ้วเยอะประมาณช่วงต้นๆอย่างนี้แล้วก็หางคิ้วเนี่ยขนมันจะน้อยกว่าฉะนั้นจริงก็จะเน้นให้หางคิ้วเนี่ยมันดูเติมเต็มมากขึ้นเน้นให้หัวคิ้วสีอ่อนกว่าหางคิ้วอันนี้จริงก็จะเริ่มจากฐานคิ้วด้านล่างก่อนนะคะเราก็ค่อยๆออกแรงเบาๆนะคะไม่ต้องแบบว่ากดหนักไปเลยจุดหางคิ้วเนี่ยแนะนำให้ใช้ดินสอผ่านจมูกตัวเองแล้วก็หางตานะคะแล้วก็ดูว่าปลายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของจริงก็คือประมาณนี้แล้วก็อย่างความโค้งของคิ้วเนี่ยแล้วแต่เลยว่าใครชอบแบบไหนแต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่ามันควรอยู่ประมาณไหนเนี่ยก็คือให้เอาดินสอผ่านจมูกแล้วก็ตาอย่างนี้นะคะแล้วก็ดูว่ามันอยู่ประมาณไหนขนคิ้วตรงนี้มันแหว่งๆก็จะเติมไปเบาๆเดี๋ยวเราจะใช้สปูลี่อย่างเงี้ยค่อยๆหวีให้มันฟุ้งๆขึ้นให้สีคิ้วมันกระจายไปทั่วๆแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่ before นี่ after เสร็จแล้วเราก็จะมาเขียนอีกข้างกันดินสอเขียนคิ้วตัวนี้พอเราเขียนไปเนี่ยเขาจะกลายเป็น powder นะคะมันติดผิวดีมากแล้วก็ติดทนด้วยกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็กันพวกความมันต่างๆคิ้วก็จะอยู่ทั้งวันเลยนี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้และอันนี้เนี่ยจริงย้อมขนคิ้วมาแล้วแต่ว่าจริงก็ยังอยากให้คิ้วมันอ่อนกว่านี้อีกถ้าใครไม่ได้ต้องการให้ขนคิ้วอ่อนลงเนี่ยก็จะใช้เป็นมาสคาร่าคิ้วแบบใสนะคะแต่ว่าวันนี้จริงจะใช้เป็นตัวนี้อันนี้คือ Deja Vu Eyebrow Color Natural Brown นะคะตัวนี้เขาเพิ่งออกมาใหม่นะคะขายเดือนสิงหานี้จริงชอบมากไม่เคยเจอมาสคาร่าคิ้วที่หัวแปรงเล็กขนาดนี้มาก่อนอันนี้คือปัดง่ายมากแล้วก็เนื้อกับสีเขาคือดูเป็นธรรมชาติจริงๆเดี๋ยวจริงจะปัดให้ดูเวลาปัดขนคิ้วก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเหมือนกันนะคะบางคนอาจจะชอบให้หัวคิ้วฟูๆแล้วก็ปัดตรงเนี้ยตั้งๆมาสคาร่าคิ้วอันนี้เขาก็ได้รางวัลอันดับ2ในหมวดมาสคาร่าคิ้วจากเว็บจัดอันดับเครื่องสำอางยอดฮิตในประเทศญี่ปุ่นปี 2020 ซึ่งตัวนี้เขาเป็นเนื้อฟิล์มนะคะปัดไปแล้วจะไม่เป็นก้อนเลยแล้วคิ้วก็ไม่แข็งด้วยเทคโนโลยีฟิล์มของเดจาวูคือเขาจะกันน้ำกันเหงื่อกันความมันแล้วก็ทนต่อการขยี้นะคะแต่ว่าเราสามารถล้างออกได้แบบง่ายๆด้วยน้ำอุ่นเลิศมากๆนี่นะคะอันนี้คืองานคิ้วละมุนมากมีความแบบเกาหลีสุดๆถ้าใครผมสีอ่อนเนี่ยแนะนำให้ใช้เทคนิคตามที่จริงทำอันนี้เลยมันจะดูละมุนมากๆมาถึงงานตานะคะจริงจะสอนแต่งตาแบบง่ายมากๆอย่างวันนี้จริงจะใช้เป็นสีน้ำตาลอันนี้นะคะเราจะลงสีที่อ่อนสุดทั่วๆเปลือกตาบนเลยเสร็จแล้วเราก็จะลงที่ขอบตาล่างด้วยจะใช้สีที่เข้มลงมานะคะเราจะระบายข้างในชั้นพับตาแล้วก็ใช้แปรงอันแรกที่ลงสีแรกไว้เนี่ยมาช่วยเบลนด์ให้ขอบมันฟุ้งๆหลังจากนั้นจะใช้สีน้ำตาลเข้มสุดลงบริเวณชิดโคนขนตานะคะเราจะทำให้มันไล่สีนี่นะคะแล้วมันก็จะไล่สีแบบนี้อันนี้เนี่ยคนชั้นตาหนาก็แต่งได้คนที่ตาชั้นเดียวก็แต่งได้เหมือนกันพอลงอายแชโดว์เสร็จเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะอายไลเนอร์เนี่ยจริงจะใช้เป็นทั้งแบบดินสอแล้วก็แบบปากกาเลยแบบดินสอจริงจะใช้เป็น Deja Vu Lasting Fine E Pencil เบอร์ 3เป็นสี Dark Brown นะคะถ้าใครอยากได้งานตาชัดๆแนะนำให้ใช้เป็นสีดำนะคะแต่ถ้าอยากได้ฟิลตาหวานๆซอฟๆก็เป็นสีน้ำตาลเลย
การที่เราจะกรีดอายไลเนอร์ให้ดูเกาหลีที่สุดเนี่ยเราต้องใช้แบบดินสอถมโคนขนตาก่อนนะคะให้ขนตามันดูแน่นๆอายไลเนอร์ตัวนี้เขาเป็นเนื้อครีมเนื้อนุ่มเขียนง่ายนะคะแล้วก็กันน้ำติดทนด้วยอันนี้คือขยี้ตาก็ไม่หลุดแต่สามารถล้างออกง่ายด้วยน้ำอุ่นเหมือนเดิมนี่นะคะเห็นความแตกต่างไหมคือข้างที่เราไม่ได้มีอายไลเนอร์ถมที่โคนขนตาเลยเนี่ยมันก็จะดูแบบเบาๆคือแบบดูใสๆแต่ว่าถ้าอยากให้ตามันดูชัดๆเนี่ยเราควรถมอายไลเนอร์ไปที่โคนขนตานะคะมันจะดูคมขึ้นแล้วเวลาถ่ายรูปเนี่ยก็จะเห็นอายเมคอัพชัดกว่าเดิมอายไลเนอร์แบบลิควิดจริงก็จะใช้เป็น Deja Vu Lasting Fine E Brush Liquid นะคะเป็นเบอร์2สีมีเดียมบราวน์เนื่องจากชั้นตาจริงไม่ได้หนามากเวลาที่จริงเขียนอายไลเนอร์เนี่ยคือถ้าใช้ดินสอถมอย่างนี้ไปแล้วปุ๊บจริงจะใช้แบบปากกาวาดแค่จากกลางตามาถึงหางตานะคะแต่ว่าถ้าใครที่ชั้นตาหนาชัดๆเนี่ยสามารถเขียนจากหัวตาไปถึงหางตาได้เลยตัว Liquid Eyeliner อันนี้เขาก็เป็นสูตรฟิล์มที่เป็นปลายผู้กันนะคะเส้นเขาจะเรียวเล็กแล้วก็คมชัดสามารถเขียนอายไลเนอร์แบบเฉียวๆคมๆได้เลยแล้วตัวนี้เนี่ยก็ติดทนนานมากนะคะเหงื่อออกหรือว่าขยี้ตาก็ไม่หลุดแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยเวลาล้างเราก็ใช้แค่สำลีชุบน้ำอุ่นแล้วก็ลูบเบาๆมันก็ออกแล้วจากนั้นเราจะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะจริงมีคลิปสอนดัดขนตาไปเรียบร้อยแล้วจบคลิปนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้สำหรับมาสคาร่าเนี่ยจริงจะใช้เป็น2ตัวนี้นะคะจะมีตัว Deja Vu Fiber Wig Ultra Long รุ่นที่ขายดีมากๆนะคะแล้วก็ Deja Vu Lash Up Mascara ที่เพิ่งออกมาใหม่เหตุผลที่ใช้2ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าตัว Deja Vu Lash Up Mascara เขามีหัวแปรงเล็กมากๆนะคะจะปัดขนตาบนหรือว่าขนตาล่างก็ได้ส่วนตัว Deja Vu Fiber Wig Ultra Long เนี่ยเขาจะเป็นหัวแปรงที่โค้งรับฐานขนตาได้ดีนะคะอันนี้คือเป็นรุ่นยอดฮิตของแบรนด์เลยจริงๆจริงจะใช้ตัว Fiber Wig ปัดขนตาบนนะคะแล้วก็จะใช้ตัว Lash Up Mascara ปัดขนตาล่างมาสคาร่าตัวนี้เขาเป็นเนื้อไฟเบอร์สูตรฟิล์มนะคะจะช่วยเคลือบขนตาแล้วก็ไฟเบอร์เข้าด้วยกันเนื้อไฟเบอร์เขาก็จะช่วยต่อปลายขนตาเราให้ยาวสวยนะคะยิ่งปัดยิ่งยาวอารมณ์เหมือนขนตาปลอมเลยแล้วก็ไม่ทิ้งคราบเลอะใต้ตาสามารถล้างออกด้วยน้ำเปล่าส่วนตัว Lash Up Mascara ตัวใหม่เนี่ยด้วยความที่หัวแปรงเขาเล็กมากไม่ว่าใครจะขนตาปัดยากแค่ไหนตัวนี้เอาอยู่จริงๆเนื้อฟิล์มของเขาจะจับขนตาที่สั้นแล้วก็บางได้ดีปัดได้แบบเส้นต่อเส้นแล้วก็กระจายตัวสม่ำเสมอไม่จับตัวเป็นก้อนเลยงานขนตาที่ได้มันจะดูพิ้วๆแล้วก็เรียงเส้นสวยมากนะคะอารมณ์เหมือนติดขนตาปลอมเลยเพราะว่ามาสคาร่าเขาไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วก็ปัดแล้วมันดูธรรมชาตินี่จริงไปปัดอายแชโดว์แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ข้างนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวข้างนี้เนี่ยจริงจะปัดมาสคาร่าด้วยตัว Lash Up ตัวใหม่ทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างเลยเพราะจริงรู้สึกว่าอันนี้ปัดขนตาบนแล้วมันสวยมากจะบอกว่ามาสคาร่าทุกตัวของ Deja Vu เขาจะมีสารสกัดจากแอปเปิลแล้วก็น้ำผึ้งนะคะจะช่วยบำรุงขนตาให้แข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายแล้วเนื้อฟิล์มไฟเบอร์เขาจะช่วยต่อขนตาให้มันยาวขึ้นยิ่งปัดยิ่งยาวนะคะปัดซ้ำยังไงก็ไม่เป็นก้อนนี่นะคะข้างนี้ใช้แค่ตัว Lash Up อย่างเดียวเลยทั้งขนตาบนแล้วขนตาล่างงานตาคือสวยมากและที่เขาบอกว่าล้างออกง่ายด้วยน้ำก็คือล้างออกง่ายจริงๆนะคะอันนี้แค่เราใช้สำลีชุบน้ำแล้วก็ลูบออกเนี่ยเขาก็หลุดออกไปอย่างง่ายดายแต่งตาเสร็จแล้วจะเห็นได้ว่าตาจริงมันไม่ค่อยเท่ากันเนาะแล้วก็ชั้นตาอย่างเงี้ยมันจะดูแบบไม่เท่ากันแล้วก็ดูเล็กเกินไปก็เดี๋ยวจริงจะติดตา2 ชั้นและถ้าใครอยากให้มันดูเอ็กซ์ตร้าขึ้นเราก็สามารถเติมกลิตเตอร์ใต้ตาได้นะคะจะเห็นได้ว่าพอองค์ประกอบมันครบเนี่ยงานตาจะดูสวยมากนะคะมีความกลมโตขนตาฟุ้งๆสวยๆมาสคาร่าเดจาวูเป็นอะไรที่เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบปัดมาสคาร่าที่มันแบบล้างออกยากจับตัวเป็นก้อนอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าจริงๆถ้าเราใช้มาสคาร่าที่ล้างออกยากเนี่ยเวลาเราล้างบางทีขนตามันก็ร่วงออกมาด้วยและบางแบรนด์ที่ waterproof มากๆอย่างเงี้ยก็คือปัดแล้วก็จะเป็นก้อนแต่อย่างเดจาวูเนี้ยอย่างที่เห็นเลยก็คือปัดออกมาแล้วเขาเรียงเส้นไม่จับตัวเป็นก้อนและที่สำคัญก็คือล้างออกง่ายด้วยน้ำอุ่นนะคะยิ่งใครที่แบบว่าต่อขนตามาอย่างเงี้ยแล้วยังอยากปัดมาสคาร่าก็สามารถใช้ของเดจาวูได้นะคะก็ปัดไปแล้วก็ล้างด้วยน้ำอุ่นก็ถ้าใครสนใจโปรดักต์ของเดจาวูเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันส์นะคะหรือว่าร้านเครื่องสำอางชั้นนำทั่วไปหรือถ้าใครอยากช็อปออนไลน์ก็สามารถช็อปได้ที่ Shopee Deja Vu Thailand นะคะเดี๋ยวจริงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมโอเคและนี่ก็เป็นการเขียนคิ้วแต่งตาง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะก็หวังว่าทุกคนจะทำตามกันได้นะคะคือมันก็จะออกมาแบบนี้เลยมันก็จะดูแบบคิ้วตาแน่นๆปังๆแต่งมาแล้วก็จะดูขึ้นกล้องนะคะเวลาถ่ายรูปเนี้ยก็จะเห็นงานตางานคิ้วที่แบบสวยคมชัดยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะใครที่แบบว่าทดลองแต่งตามอะไรอย่างงี้ก็สามารถ text story มาได้แต่ถ้าใครยังไม่ได้ subscribe ที่ channel ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย